ที่10 11น้ำฝนจะเข้ามาตอนบนของประเทศนะครับแต่ว่าน้ำที่ตกมาค้างอยู่ช่วงระหว่างประมาณที่2ถึง8ตุลาที่ผ่านมาหรือเมื่อวานเนี่ยมีค้างอยู่แถวปิงแถวนครสวรรค์แถวพิจิตรเนี่ยยังค้างอยู่เพราะเห็นว่าน้ำที่ตกมาข้างหน้า9ถึง11มันจะมาเรื่อยๆเพราะเพื่อความไม่ประมาทนะครับเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ได้มีการประชุมร่วมกันทุกหน่วยงานว่าจะขยับปรับแผนกันยังไงก็ได้ข้อสรุปว่านับจากนี้ไปนะครับเราต้องขยับปรับเพิ่มการระบายน้ำจากในตัวเจ้าพระยานะครับแต่ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราขยับตรงนี้เนื่องจากว่าฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเนี่ยมีฝนที่ตกตอนล่างนะครับไซด์โฟลว์เนี่ยที่เราเรียกว่าไซด์โฟลว์เนี่ยไหลเข้าสู่ระบบมากขึ้นเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะขยายเข้าระบายเข้าสู่ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเลยทำได้ยากมากนะครับตอนนี้เองทางกรมชลประทานเองก็ได้สั่งการไปนะครับว่าโครงการชลประทานที่อยู่บริเวณเชื่อมต่อกับอ่าวไทยนะครับหรือแม้กระทั่งคลองระพีพัฒน์นะครับที่จะต้องลำเลียงน้ำจากเหนือลงใต้เนี่ยก็จะต้องเพิ่มขีดความสามารถในการรับน้ำเพิ่มมากขึ้นตอนนี้นะครับสายสูบน้ำทุกแห่งในตอนติดกับอ่าวไทยหรือว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเราจะเดินเครื่องเต็มที่พร้อมกับดูเรื่องของเครื่องผลักดันน้ำด้วยนะอันนี้ก็พยายามที่จะระบายน้ำออกให้ได้เพราะเราคาดการณ์ว่าจากนี้ไปนะครับสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มพร่องน้ำเพราะว่าจากการพยากรณ์อากาศต่อไปอีกนิดนึงก็คือว่าช่วงประมาณวันที่14 15 16ช่วงนั้นเองนะครับปรากฏว่าช่วงตอนกลางของประเทศอาจจะมีลมมรสุมหรือ depression หรือหย่อมความกดอากาศสูงซึ่งจริงๆแล้วจะชัดเจนหรือไม่ก็ตรงประมาณวันที่12ที่จะเกิดความชัดเจนตรงนี้เรามีการประชุมทุกวันแล้วนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์นะครับเราพยายามระบายออกซ้ายออกขวามากขึ้นครับระบายเท่าไหร่คะพรุ่งนี้มันจะระบายเท่าไหร่คะตอนนี้มันช่วงประชาชนตอนนี้นะครับถูกปรับแล้วนะตอนนี้นะครับน้ำที่เราคาดการเอาไว้นะครับมีพื้นที่ประมาณสัก10 แห่ง 10 จุดที่เคยท่วมเดิมเริ่มได้รับผลกระทบนะครับจริงๆแล้วก็อยู่ใน14 แห่งพื้นที่นอกคันนะครับเรากะไว้ว่าในคันเองจะมีความจุนะครับที่ระบายได้จากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 2,800 เมื่อเช้านี้เราคาดการเอาไว้ว่าจะตามรัฐบาลเองโดยเฉพาะอย่างท่านโฆษกนะครับก็ได้แจ้งไว้ว่าจะมีการระบายน้ำออกไปสูงสุดไม่เกิน 2,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้นะครับไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นจุดไหนก็ตามที่กระทบก็คือประมาณ10 จุดในพื้นที่เจ้าพระยานะเราก็แจ้งเตือนไปแล้วร่วมกับฝ่ายจังหวัดพื้นที่อันหนึ่งที่สำคัญก็คือของป่าสักเองนะขณะนี้นะครับ2-8ตุลาเนี่ยฝนมันตกเยอะยังมีน้ำที่ค้างอยู่ในตอนบนของเขื่อนป่าสักเนี่ยประมาณมากกว่า300 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันที่เขื่อนป่าสักระบายไม่ได้วันละประมาณ25 ล้านอินฟลูหรือว่าน้ำเข้าเขื่อนวันละ50 ล้านเพราะฉะนั้นเห็นว่าถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปป่าสักจะเต็มแน่ๆป่าสักเต็มปั๊บถ้าเกิดโดนพายุที่เข้ามาอีกประมาณสัก4-5 วันข้างหน้าก็จะเกิดการความเสียหายเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเร่งระบายพอเร่งระบายขึ้นมาปั๊บเนี่ยที่สำคัญที่จุดที่ท้ายพระราม 6เองเราจะมีกำหนดเอาไว้ว่าน้ำจะต้องไม่เกิน500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งตรงนี้อยู่ประมาณ470ซึ่งเราก็มั่นใจว่าน้ำที่ระบายออกมาปั๊บเนี่ยมันก็จะสามารถระบายออกสู่เข้าคลองระพีพัฒน์ซึ่งตอนนี้กรุงเทพมหานครปริมณฑลเตรียมรองรับไว้แล้วครับแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะระบายถึง2,600ครับในการข้อมูลออกมาสิ่งตัวนี้เราระวังเอาไว้นะครับเราจะยอมเจ็บตรงนี้ดีกว่านะครับดีกว่าที่อีก4-5 วันข้างหน้าเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาจะดูเรื่องสถานการณ์ด้วยจะยอมพร่องน้ำมันก่อน2,600มันจะถึงวันไหนครับ2,600เข้าใจว่าตรงนี้เราจะเริ่มขยับคุยกันแล้วจะเริ่มขยับนะครับถ้าตอนล่างๆเนี่ยจะไปได้ตรงนี้อาจจะเป็น2,100พรุ่งนี้อาจจะเป็น2,100 2,200ขยับเป็นสเต็ปขั้นบันไดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบมากนักเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับรู้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะตอนนี้มีการแจ้งเตือนไปแล้วครับทำไมเราไม่ผ่านมามีการแจ้งเตือนไหมครับเพราะว่าทางชาวบ้านอย่างในพื้นที่ของอำเภอป่าโมกตรงกรุงเทพเขาบอกไม่ได้รับการแจ้งเตือนเลยรวมถึงบางปานด้วยเอาอย่างนี้ครับที่มากนะขณะนี้คือพื้นที่ที่น้ำท่วมเดิมนะครับเรามีการประสานอยู่ตลอดเวลาเขาท่วมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้การท่วมเนี่ยมันขยับเพิ่มมากขึ้นนะครับที่โผงเพงบางบานเนี่ยนะครับมันขยับสูงขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากว่าน้ำเมื่อวันที่5 6 7ได้มาถึงแล้วนะครับซึ่งนี้เองเนี่ยชาวบ้านเองเราได้มีการบอกทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยมีการลงตอนนี้เราลงพื้นที่คุยกับทางผู้ใหญ่บ้านกำนันอันนี้เราแจ้งเตือนล่วงหน้าไปตามลำดับแล้วครับการนำน้ำเข้าทางผู้รับน้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเขาบอกว่าดูเหมือนว่ายังลงไม่เต็มศักยภาพนี่ฮะคือสิ่งที่กรมชลประทานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการได้กำชับนะครับตัวนี้
ตอนปลายต้องเร่งระบายน้ำออกให้ได้เราก็ไปตอนนี้ให้สั่งให้โครงการทุกโครงการเดินดูน้ำมันตันตรงไหนมันอุดตรงไหนเอาออกให้ได้เครื่องสูบน้ำเร่งดันให้ได้นะครับเพราะว่าเรามีเวลาประมาณ 4-5 วันในการที่จะขยับขยาย หมายความว่าช่วงที่จะเพิ่มการระบายน้ำอีกพื้นที่ท้ายน้ำต่างๆนี่ก็คงจะมีมวลน้ำที่สูงขึ้นอีกถูกต้องไหมครับ มีโอกาสครับมีโอกาสสูงขึ้นเพราะว่าเราเฝ้าระวังการติดตามพยากรณ์เหมือนกันแต่พยากรณ์ออกมาณขณะนี้2-3 วันได้แค่3 วันล่วงหน้านะครับ3 วันล่วงหน้าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยไม่ได้แล้วเราเร่งระบายตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นคลองทุกคลองจะเริ่มมีน้ำสูงขึ้นนะครับก็เรียนประชาชนด้วยความเคารพว่าตอนนี้อาจจะต้องยอมขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้ำเหนือที่จะเข้ามาในอนาคตอาจจะมากกว่านี้ที่ซ้ำไปถ้าเราไม่เตรียมการวันนี้ขึ้นมาปั๊บในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดปัญหามากขึ้นครับแก้มลิงในขณะนี้เกือบเต็มหมดแล้วนะตัวอย่างเช่นทุ่งบารกรรมเนี่ยจาก400ไปแล้ว380แล้วเนี้ยในส่วนของทุ่งอีก12 ทุ่งนะขณะประมาณเกือบ 60% แล้วไอ้ 60% เนี่ยจริงๆแล้วเราเผื่อฝนด้วยนะฝนที่จะเข้ามามันจะมาอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บเต็มขึ้นมาจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตัวนี้เราเร่งระบายเข้าใส่แล้วก็เร่งระบายออกสู่อ่าวไทยครับวิทยาประตูน้ำสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อยุธยามาจนถึงบุรีชัยนาทหลายจุดยังไม่ได้เปิดจะมีการเปิดเมื่อไหร่ ตอนนี้เราสั่งการให้เปิดเข้าแล้วครับเพราะว่าเราจะเอาน้ำไปแช่อยู่ในตัวคลองด้วยที่สาเหตุไม่ได้เปิดตอนแรกเพราะว่าน้ำตอนปลายมันเยอะเราไม่อยากให้น้ำไปชนกันเพราะฉะนั้นการจัดจราจรน้ำตรงนี้เราบอกว่าเร่งพยายามระบายให้ไปอั้นหรือไปหน่วงอยู่ในคลองด้วยซ้ำตรงนี้เราใช้คลองเป็นแก้มลิงอยู่นะครับถ้าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาต่ำลงก็ระบายออกได้ แต่ว่าณขณะนี้ตอนปลายเองน้ำมันเป็นอยู่นะครับเราก็ดูเหมือนกันว่าตอนปลายถ้าปล่อยไปแล้วกระทบเราก็ไม่อยากปล่อยนะครับเราก็พยายามชะลอกันอยู่ครับถ้าระบาย2,006เนี่ยอยุธยาคลองน้ำจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ อยุธยาอ่างทองณขณะนี้นะครับเราระบายไป2,100ประมาณ 2,100ณขณะนี้อยุธยาอ่างทองเข้าใจว่าจะรับผลกระทบประมาณสักเกือบ80 เซนนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่อยุธยาอ่างทองมันพื้นที่นอกเขตนะครับนอกคันอยู่ไอ้นอกคันในที่นี้หมายถึงว่าถ้าระบายถึง2,006มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเราพยายามที่จะเร่งระบายก่อนในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะไม่ถึง2,006เพราะเราจะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดว่ากรมอุตุนิยมคาดการณ์ยังไงเขาจะอัปเดตทุก6 ชั่วโมงเราประชุมกันทุกวันและพรุ่งนี้ก็มีการประชุมอีกเพื่อจะอัปเดตสถานการณ์นะครับเพราะว่าเราติดตามมันเปลี่ยนเร็วมากนะจากพายุ90พรุ่งนี้10เนี่ยมันเข้าทางภาคเหนือ11เนี่ยตรงนี้จะว่างลงไอ้ว่างลงนั้นเนี่ยจะเร่งระบายแล้วนะครับแต่ว่า13 14 15มันจะมาตรงกลางอีกแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือไม่นะเราคาดการณ์ไม่ถูกแต่ว่าเราพร่องน้ำไว้ก่อนครับท่านอธิบดีครับถ้าเราระบายน้ำสูงสุดอย่าง 2,600 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับมันจะเปรียบเทียบน้อยกับปี 54 หรือว่าปริมาณเท่ากันปี54มากกว่านี้ปี54จะเห็นว่าตอนนี้เราอั้นน้ำไว้เรามีเขื่อนที่อยู่ข้างๆขนาดข้างๆอั้นน้ำไว้กับหมดเลยนะครับปี54น้ำส่วนใหญ่มาจากตอนบนหมดแต่เนี้ยปีเนี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากตอนบนแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยกลัวเป็นฝนที่มันแช่อยู่ตามตอนกลางนะจะนี่มันมีมากเพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกับเรื่องของการระบายน้ำออกให้ได้ครับ2,006นี่มีโอกาสตัวเลขจะขยับมากกว่านี้ไหมครับ2006นะครับ2006เนี่ยตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่ากรมอุตุนิยมจะคาดการณ์ยังไงนะเราถามว่าใครเดาถูกไหมว่ามันจะมายังไงแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเราก็จะพร่องน้ำก่อนนะเพื่อจะให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าการเดินทางของน้ำเนี่ยมันใช้เวลานานทีเดียวนะฮะวัน2 วันก่อนจะลงสู่อ่าวไทยเราก็กังวลว่าถ้าเกิดว่ามันมาจู่ๆมาเลยจะระบายไม่ทันเราก็พยายามเร่งพร่องน้ำอยู่นะครับตอนนี้เราก็อาจจะยอมอยู่บ้างว่ากระทบอยู่บ้างเพราะว่ายอมเจ็บตอนนี้ดีกว่าเจ็บหนักๆในตอนปลายนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการก็พยายามบอกว่าช่วยแจ้งประชาชนได้ว่าตอนนี้เราต้องเร่งช่วยกันระบายน้ำออกแต่ว่าฝนมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่ากรุงเทพมหานครก็ตกอยู่ตลอดเวลาที่ก็ตกอยู่ตลอดเวลาเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะระบายออกทั้งหมดนะครับก็ต้องกันไว้ด้วยครับสเต็ปกว่าจะไปถึง 2,006 จะไปทีละยังไงครับหรือว่า 2,004 2,006 ไปเลย ไม่ถึงไม่ได้นะตอนนี้สเต็ปการปล่อยน้ำของกรมชลประทานประตูทุกแห่งนะครับมันจะสเต็ปไว้ขยับขึ้นประมาณสัก100วันละ100 200 300ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่ว่าเราไม่ปล่อยพรวดพลาดนะปล่อยพรวดพลาดไม่ได้ตลิ่งจะพังนะครับไปปุ๊บจะกระเทือนหมดแต่ว่าเราแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าระดับน้ำตัวนี้ในขณะนี้เขาปล่อยเพิ่ม100น้ำจะขึ้น25 เซนนะครับแต่ว่าพอถึง25 เซนตอนต้นสิงห์บุรีอ่างทอง25 เซนแต่พระยาอยุธยาอาจจะลงเหลือครึ่งนึงแต่อีก1 วันถัดมาอาจจะเป็น25 เซนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เราส่งสัญญาณไปที่อยุธยาส่งสัญญาณไปที่ลพบุรีส่งสัญญาณไปที่สิงห์บุรีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถามว่ากรุงเทพกระเทือนไหมกรุงเทพณขณะนี้อยู่ในวิสัยควบคุมได้อยู่แล้วยกเว้นนะฮะเพื่อความไม่ประมาทก็คือว่าฝนไม่แช่อีกซึ่งต้องติดตามการพยากรณ์อากาศเป็นระยะนะครับการระบายน้ำออกฝั่งตะวันตกครับลุ่มน้ำท่าจีนตอนนี้เหมือนมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นเขาจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ท่าจีนตอนนี้นะครับเขากำลังเร่งระบายอยู่นะครับเราอั้นท่าจีนไปแล้วนะครับ
เมื่อก่อนประมาณ2-3 วันที่ผ่านมานะครับเราปิดคลองมะขามท่าอู่ทองเพราะว่ารับน้ำจากตอนที่สุพรรณออกมาเพราะว่ามันมาเยอะมากนะครับแต่ท่าจีนเนี่ยเมื่อก่อนมันแช่มันอัดอยู่นะครับตอนนี้เราพยายามเร่งระบายโดยบางส่วนได้ไหลลงสู่ทุ่งรับน้ำเช่นทุ่งเจ้าเจ็ดเปิดขึ้นไปแล้วเพราะเมื่อระบายไปได้ปั๊บเนี่ยท่าจีนก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับก็อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราพยายามที่จะลำเลียงน้ำเข้าสู่ทุ่งให้ได้ครับ เหนืออีสานตอนนี้มีความน่ากังวลไหมครับบรรดาอ่างเก็บน้ำ อีสานตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามีความกังวลอยู่ที่ลุ่มน้ำชีซึ่งน้ำชีเองมีที่เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแจ้งว่าปริมาณน้ำที่เข้าเขื่อนอุบลรัตน์มีแนวโน้มสูงขึ้น แล้วก็ปล่อยมากขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เองคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดขอนแก่นเอง ก็อยากให้มีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจะลดผลกระทบตอนบนของตัวเขื่อนด้วย ตอนนี้เขื่อนอุบลรัตน์100%แล้วนะครับแต่ว่าปล่อยมาปั๊บเนี่ยปล่อยสาเหตุที่ปล่อยเนี่ยปล่อยเพราะว่าจะต้องรองรับน้ำฝนที่จะเข้ามาอีก เพราะว่าทางอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าประมาณวันที่ 10 เองนะครับฝนที่ตกตอนบนอาจจะไหลเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วที่สำคัญก็คือช่วง 13-45 นั่นน่ะจะเจอหนักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพายุดังกล่าวขยับเคลื่อนที่มาทางตอนกลางของประเทศรวมถึงอีสานด้วย แต่ว่าวันที่ 10 เนี้ยนะครับน้ำฝนเนี่ยตกแถวๆอีสานตอนบน แล้วก็ภาคเหนือตอนบน ตรงนี้เองเขื่อนใหญ่ๆเขาพยายามรับอยู่ครับ